ติ่มทีวีภูโผล่เยี่ยมแม่พิงกี้อยู่เรือนจำ6 เดือนเผยสภาพล่าสุดอดสงสารไม่ได้ชีวิตล่าสุดในเรือนจำ6 เดือนจากกรณีของคดีแชร์ Forex 3D ก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าพิงกี้สาวิกาและคุณแม่ได้ถูกส่งตัวไปที่เรือนจำแต่พิงกี้ได้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วด้วยเงินประกันจำนวน5 ล้านบาทและต้องใส่กำไร EM ในส่วนของคุณแม่อ้อยสริญญาศาลยังไม่ให้ประกันตัวและตอนนี้อยู่ในเรือนจำมาแล้ว6 เดือนล่าสุด13 เมษายนติ่มทีวีภูพันธิพาสกุลชัยได้ออกมาเผยคลิปผ่าน TikTok หลังจากที่ได้ไปเยี่ยมแม่อ้อยที่เรือนจำโดยเธอได้เผยว่าเป็นครั้งแรกที่เข้าไปเยี่ยมแม่อ้อยร้องไห้มากอย่างหนักพร้อมจากที่เขาเป็นคนรักสวยรักงามมากอยู่ในบ้านออกจากบ้านเขาก็จะแต่งหน้าแต่ตอนนี้หน้าเขาไม่มีเครื่องสำอางแม้แต่นิดเดียวพอเขาเจอหน้าดิฉันก็ร้องไห้การที่จะไปเยี่ยมผู้ต้องขังเขาต้องอนุญาตอยากเจอเราด้วยเขาบอกว่าอยู่ที่นี่เกือบ6 เดือนแล้วเขาอยากให้ลูกออกไปลูกเป็นคนดีกตัญญูมากเขาทำงานหนักมาตลอดชีวิต